มันเกิดจากผลแล้ว นี่ก็บอกว่ามันดูจิตดูใจมันดูยังไงมันจะเห็นใจในมันดูยังไงเนาะจิตในที่เราว่าเนี่ยเห็นยังไงก็ก็ให้ดูว่าตอนนี้ใจมันรู้สึกยังไงดูแค่เนี้ยตอนเนี้ยใจมันรู้สึกยังไงดูง่ายๆตอนนี้เรายังไม่คิดฟุ้งซ่านยังไม่มีเรื่องอะไรที่จะคิดอะไรเงี้ยเราก็ดูว่าตอนนี้ใจมันเป็นยังไงใจมันรู้สึกยังไงเช่นรู้สึกเฉยๆรู้สึกอ่าไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งซ่านไม่เดือดร้อนอะไรเงี้ยมันเฉยๆนิ่งๆอะไรเงี้ยตอนเนี้ยเราดูให้ดูว่าตอนนี้ใจมันเป็นยังไงนั่นแหละให้ดูตรงเนี้ยตอนแรกเราอาจจะแยกไม่ออกว่าเฮ้ยมันจิตในหรือไอ้จิตนอกเนี่ยมันเป็นจิตในหรือจิตนอกเราแยกไม่ออกเออเพราะว่าจิตจริงๆอะมันเป็นสภาวะที่มันไม่มีตัวตนใช่ไหมมันจับต้องไม่ได้มันเป็นนามธรรมอะเออมันมันเข้าไปเห็นไม่ได้แต่ว่ามันรู้สึกได้เออมันแค่มันมีความรู้สึกเออแค่ความรู้สึกเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมเราก็ไปดูไอ้ความรู้สึกที่มันนิ่งๆเฉยๆโล่งๆว่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนแบบเป็นประจำไว้จิตแท้ๆมันมี4ลักษณะเนี่ยมันนิ่งๆเฉยๆโล่งว่างนะคะไอ้ลักษณะที่มันไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย4ลักษณะเนี้ยใครเห็นลักษณะใดก็ได้อย่างเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนจะเห็นแบบไหนแล้วเราก็จะก็ก็ดูมันบ่อยๆทำความรู้สึกให้เห็นในลักษณะแบบนี้บ่อยๆต้องดูบ่อยๆนะคะถ้าเราไม่ทำมั่งขัดมั่งเนี่ยไม่ได้เราก็จะไม่สำเร็จประโยชน์คือมันไม่ต่อเนื่องการปฏิบัติไม่ต่อเนื่องไม่ได้อะไรค่ะไม่เห็นผลแน่นอนนะคะคือการปฏิบัติอะไรก็แต่มันต้องทำต่อเนื่องนะคะเหมือนปฏิบัติตามรูปแบบก็ต้องทำต่อเนื่องอันนี้ไม่ปฏิบัติตามรูปแบบไม่เราไม่ได้แบบทำสมาธิเดินจงกรมแต่เราก็ต้องดูแบบบ่อยๆมันต้องทำบ่อยๆปฏิบัติธรรมทำบ้างไม่ทำบ้างไม่ได้อะไรหลวงพ่อปราโมทย์ก็พูดแล้วทำมั่งไม่ทำมั่งไม่เห็นผลเออถ้าเราทำบ่อยๆดูบ่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆเด่นชัดขึ้นถึงจุดหนึ่งมันก็จะแยกออกเป็นเอกเทศก็คือมันจะแยกเป็นจิตในจิตนอกแยกออกมาเอ่อไอ้จิตตัวนี้มันจะแยกออกจากความคิดเลยตัวแม่ชีเห็นชัดเลยขนาดนั้นตอนนั้นมันมีโทสะเลยนะไอ้ตัวในมันโผล่ขึ้นมาท่ามกลางที่เรารู้สึกว่ามันมีโทสะนั่นแหละมันแยกกันมันเป็นเอกเทศของมันมันแยกออกจากความคิดความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแรกๆมันก็เหมือนกับแบบมันเป็นความรู้สึกอะมันเป็นความรู้สึกอย่างเช่นเรารู้สึกมันนิ่งๆเฉยๆใช่ไหมแต่จริงๆอะแรกๆอะเราให้ดูตรงความรู้สึกตรงนั้นนิ่งเฉยโล่งว่างอะไรอะมันให้เราดูความรู้สึกตรงนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความรู้สึกนะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวธาตุรู้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ความรู้สึกตรงนั้นเออมันเป็นอาการที่ความรู้สึกเนี่ยมันจะมีอาการที่เรียกว่าความรู้สึกมันเป็นเวทนานะคะรู้อาการน่ะรู้สึกเป็นอาการน่ะอาการเจ็บอาการสบายหรืออะไรเนี่ยมันเป็นเวทนาเวทนามันก็มีอยู่3อย่างสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์อย่างเงี้ยเออแล้วก็มีรู้ขึ้นมาเนี่ยเป็นตัววิญญาณสามารถที่จะรู้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันคืออะไรแล้วก็มีความสามารถที่จะรู้ว่าอันนี้มันคืออันนี้ตัวสัญญานะคะแล้วก็ปรุงแต่งนึกคิดไปนู่นนี่เนี่ยแหละคือสังขารปรุงแต่งเนี่ยซึ่งซึ่งเหล่าเนี้ยมันเป็นแค่อาการใหม่ๆเราก็เอาความรู้สึกเข้าไปดูก่อนเข้าไปดูไอ้ความรู้สึกก่อนเช่นตอนนี้จิตมันเป็นยังไงแม่ชีถามเลยนะตอนนี้จิตเป็นยังไงพี่เล็กเนี่ยตอนนี้จิตพี่เล็กมันเป็นยังไงมันรู้สึกยังไงเออเช่นมันนิ่งมันเฉยพยายามดูให้มันเป็นให้มันเด่นชัดขึ้นมาเราดูมันเด่นชัดแล้วมันจะแยกออกอืมแยกออกตราบใดที่มันไม่แยกมันฟันธงไม่ได้ถ้ายังเห็นมันไม่แยกนะเรายังเห็นแต่ตัววุ่นวายตัวฟุ้งซ่านอะไรอย่างงี้นะมันไม่ได้ยังฟันธงไม่ได้เออแต่ถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยจิตตอนนี้มันนิ่งๆมันไม่คิดอะไรนะคือเนี่ยเราดูถูกจุดแล้วขอให้ถูกจุดก่อนนะคะอันนี้ภาคปฏิบัติแม่ชีเน้นเรื่องตรงนี้บอกว่าขอให้ถูกจุดก่อน
คุณแม่ชีที่จะมาหาแม่ชีก็จะเอาวิธีนี้บอกเขานะคะเออถูกจุดยังไงอะตอนนี้จิตมันเป็นยังไงอะฟังแม่ชีพูดแล้วมันเป็นยังไงมันก็ฟังเฉยๆอะอย่างเงี้ยนะก็เฉยๆนะแม่ชีถามหลายคนเลยนะตอนนี้จิตมันเป็นยังไงเมื่อเช้าคุยกับเขาอะตอนนี้แม่ชีจิตเป็นยังไงเขางงๆอยู่ไม่เป็นยังไงมันเป็นอะไรเหรอคะบอกว่ามันเป็นยังไงอะตอนนี้เราถามดูก็บอกว่าก็ไม่เป็นยังไงไม่ได้คิดอะไรให้ดูตรงนั้นไปเออจิตไม่ได้คิดอะไรอะจิตมันจิตเฉยๆอะนั่นแหละดูตรงนั้นไปเนี่ยเท่ากับเขาเห็นแล้วนะอันเนี้ยเขาดูถูกจุดเลยนะมันไปถูกจุดแล้วถ้าเห็นว่าจิตที่นิ่งเฉยๆที่โล่งว่างเนี่ยถูกจุดแล้วถูกจุดแล้วแต่บางคนมารักษาอาการเห็นอย่างงี้ไม่ได้ไงเพราะอะไรเหรอเพราะมันขี้เกียจเห็นจริงไหมยอมรับไหมขี้เกียจจะเห็นบ่อยๆแม่ชีจี้จุดมาหลายคนแล้วใช่ไหมขี้เกียจใช่ไหมหัวเราะอืมดักคอถามตอนนี้ฟังแม่ชีฟังเราพูดเนี่ยตัวเองคิดอะไรอยู่เป็นยังไงเหรอจิตเป็นยังไงเหรอไม่มีอะไรนี่เขาว่างี้เราไม่ได้คิดอะไรก็นั่นแหละจิตมันเป็นยังไงบอกเฉยๆให้ดูตรงนั้นไปนะถูกจุดแล้วคือมันง่ายอะมันง่ายๆอะคือมันเฉยๆไม่ได้คิดอะไรก็ฟังแม่ชีพูดไปฟังไปก็ไม่ต้องเอามาปรุงแต่งเลยฟังแล้วก็ทิ้งไปฟังแล้วก็เลยตามเลยไปเหมือนวันนี้อธิบายวิปัสสนาญาณก็ไม่ได้ต้องการให้พวกท่านจำหรอกแค่เอาความรู้มาบอกมาอะไรแค่นั้นเองที่บอกว่าบางคนเห็นอาการเนี้ยถูกจุดแล้วอย่างว่าแม่ชีคนเนี้ยเห็นแล้วมันเฉยอะมันไม่ได้คิดอะไรนั่นแหละถูกจุดแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะรักษาอาการนี้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะขี้เกียจเห็นบ่อยๆเพราะอะไรเหรอมันจะมีสิ่งอื่นมาทำให้ใจมันไขว้เขวเช่นตาไปเห็นรูปเนี่ยมันก็ไม่ดูจิตแล้วสนใจในสิ่งที่เห็นอย่างเงี้ยหูได้ยินเสียงเพลงสนใจแต่สิ่งที่ได้ยินเนี่ยก็ไม่กลับมาดูใจส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นอายตนะพวกเนี้ยมันเป็นตัวล่ออายตัวเนี้ยอายตนะภายนอกเนี่ยมันเป็นตัวล่ออายตนะภายในให้ให้ใจเรามันออกไปข้างนอกเรียกว่าส่งจิตออกนอกส่งออกนอกตลอดไม่เคยเข้ามาดูข้างในเลยกระดักถามว่าตอนนี้จิตเป็นยังไงเนี่ยถ้ามาดูข้างในมั่งตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่คิดอะไรก็ฟังแม่ชีเฉยๆนะแค่นั้นแหละแต่เราไม่ได้ดูเราส่งจิตออกนอกไปตลอดฟุ้งไปตลอดหลวงปู่ดุลเขาก็พูดว่าหลวงปู่ดุลพูดว่าไงอย่าไปส่งจิตออกนอกนะเวลาฉันสอนอย่าส่งจิตออกนอกนะถ้าส่งจิตออกนอกก็จิตก็เป็นเครื่องมือกิเลสตลอดนั่นแหละอืมถ้าเราสามารถพัฒนาจิตได้มันก็ต้องส่งจิตเข้าไปข้างในเออคุณแอนเข้ามาไหมมาแล้วนะคะไม่ใช่กลัวคุณแอนเสียผลประโยชน์นะคะเราส่งจิตออกนอกก็เป็นมันก็มีกิเลสอยู่ตลอดเรากลับมาดูจิตข้างในเราว่ามันเป็นยังไงมั่งไม่ชีก็ถามกลับอีกอะตอนนี้จิตมันเป็นยังไงฟังไม่ชีแล้วเป็นไงมันฟุ้งซ่านไหมมันดุเดือดเลือดพล่านไหมอะไรวันนี้ก็ดักถามไม่ชีคนใหม่เขาบอกว่าไม่ได้คิดอะไรอะถามทำไมเหรอไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนั่นแหละมันถูกจุดแล้วเห็นแบบนี้แหละมันจะพัฒนาได้ถึงจุดได้แต่ต้องดูเป็นระยะทำเป็นประจำส่วนใหญ่ไม่ทำเพราะขี้เกียจเมื่อทำเป็นประจำแล้วจะเห็นมันแยกเลยมันชัดจริงๆนะเห็นมันแยกจริงๆนะก็ไม่ใช่เห็นแยกเลยแยกท่ามกลางอารมณ์พลุกพล่านไม่แยกได้ไงไม่รู้นะคะมันเป็นสิ่งตอนแรกที่เห็นมันแยกออกมาในอารมณ์พลุกพล่านมหัศจรรย์จริงๆนะไอ้จิตไอ้ใจที่มันพลุกพล่านมันฟุ้งอะไรเนี่ยหายไปเลยเออมันหายไปเลยมาอยู่กับไอ้จิตตัวนี้เลยเฮ้ยมันมาได้ไงมันอาการนิ่งเฉย
เรากำลังหงุดหงิดอยู่นะแต่นิ่งเฉยมันโผล่มาได้ไงไม่รู้มันเหมือนมีทีแรกเข้าใจว่าเฮ้ยไม่มี2อารมณ์เหรอเราทีแรกเรียกไม่ถูกนึกว่าตัวเองมี2อารมณ์อารมณ์เฉยกับอารมณ์แบบเรียกว่าอารมณ์เฉยกับอารมณ์หงุดหงิดมันมาได้ยังไงอันเนี้ยนะมันสิ่งมันนึกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เนี่ยเราจะรู้จิตในแท้ๆเนี่ยไอ้จิตตัวเนี้ยมันเฉยๆมันนิ่งๆมันไม่สูงไม่ต่ำไม่ดำไม่ขาวไม่ไปหน้าไม่ไปหลังมันเป็นสภาพที่รู้อย่างเดียวรู้เสมอรู้แล้วก็เฉยรู้แล้วก็นิ่งรู้แล้วก็ไม่สนใจอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นอาการเหล่าเนี้ยมันเป็นความรู้สึกเอามันเป็นเอาความรู้สึกเข้าไปสัมผัสตัวรู้ถ้ารู้จริงๆนะมันจะไม่ใช่ถ้าตัวรู้จริงๆอะไอ้ถ้ารู้ตัวเนี้ยจริงๆนะมันก็ไม่ได้นิ่งเฉยโล่งว่างนะมันจะรู้เฉยๆรู้แล้วมันจบด้วยรู้นั่นแหละดังนี้ครูบาอาจารย์บอกว่ารู้ไปท่านก็พูดแบบสบายๆแบบก็รู้ไปมีอะไรก็รู้ไปรู้แล้วมันจบตรงนั้นไงอันนี้เขาเรียกว่าปัจจุบันธรรมคือรู้แล้วจบไม่ต่อตัวนี้คือธาตุรู้เออเราจะเห็นแบบนี้ในสักวันหนึ่งเราต้องเห็นอย่างนี้คือรู้แล้วจบด้วยรู้เออตอนนี้เราก็ไปดูไอ้นิ่งในเฉยอะไรก่อนเริ่มต้นเอาไปดูอาการที่มันวันนี้ไม่คิดอะไรเลยเฉยๆดีกว่าวันนี้จิตสงบดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้ไปตามที่เราเห็นนั่นแหละ เราจับเขาตรงนี้ก่อนจับเขาว่าเราเห็นนิ่งจิตมันเฉยนะตรงนี้ไม่ได้คิดอะไรมันไม่ชีดักคอถามตอนนี้ตัวเองคุยกับเราเนี่ยตัวเองคิดอะไรอยู่เขางงไม่ชีกล่าวว่าเขางงอยู่แล้วไม่ได้คิดอะไรเลยก็ฟังตัวเองพูดแล้วก็ไม่คิดอะไรดีแล้วเนี่ยเนี่ยถ้าจะจับเขาตรงนี้ไปก่อนจนกว่าเราจะเห็นมันแยกเป็นเอกเทศก็เรียกว่าถ้าปฏิบัติตามวิปัสสนาตามรูปแบบนั้นมันก็คือนามรูปปริเฉทญาณคือแยกรูปแยกนามเกิดสภาวะแยกส่วนเขาเรียกสภาวะแยกส่วนพอแยกส่วนได้มันก็จะเริ่มเห็นทางมันก็จะเป็นมันเข้าทางที่ถูกแหละตอนนี้มันจะไปเร็วเลยนะระหว่างการปฏิบัติแบบเนี้ยนะพอเราเห็นมันแยกส่วนแล้วมันไปอย่างไวเลยไม่เหมือนเราปฏิบัติสุดท้าวิปัสสนานะเออนามรูปปริเฉทญาณกว่าจะถึงญาณเรียกว่ากว่าจะถึงสังขารูปเบกขยนานมากอืมนานแต่อันนี้นะถ้าเห็นนามรูปปริเฉทญาณคือภาวะแยกส่วนเนี่ยไปไวจนตั้งตัวไม่ติดเลยแต่ถ้าเราแยกไม่ได้ก็ไม่ไปไหนมันก็อยู่อย่างนั้นแหละอืมอย่างเช่นยกตัวอย่างเพชรชีชอบฟังของอาจารย์อุดรประสบการณ์ท่านนะเอออย่างอาจารย์อุดรที่แรกท่านแบบไม่เห็น3 เดือนยังไม่เห็นเลยปฏิบัตินานไปแล้วก็ท่านก็คิดมากอืมเพราะว่าท่านไม่เห็นเพราะอะไรท่านก็บอกเองท่านก็พูดว่าที่ท่านไม่เห็นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าท่านไปคิดเยอะไปปรุงแต่งมันก็เลยไม่เจอไปปรุงว่าจะต้องเป็นจิตอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยทั้งที่ความนิ่งความเฉยมันมีอยู่แล้วอย่างนี้ถามเนี่ยคุณแอนตอนนี้คุณแอนเป็นยังไงจิตเนี่ยฟังแม่ชีอยู่เนี่ยแล้วก็หันเข้าไปดูจิตภายในดูมันเป็นยังไงถ้าเกิดมันฟุ้งซ่านมันอะไรเนี่ยแล้วเห็นมีอาการนิ่งเฉยอยู่ตรงนั้นด้วยนะก็ใช้ได้นะคะความนิ่งความเฉยโล่งว่างมันมีอยู่แล้วแต่ว่าอย่างอาจารย์อุดรท่านบอกว่าท่านไปปรุงแต่งท่านว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้มันคิดไปเองมันก็เลยหาไม่เจอเออเรียกว่าเรามองข้ามไปมันไม่โฟกัสอะมันมองข้ามตรงนี้ไปเรียกว่ามันจับจุดไม่ถูกตั้งหลักปักฐานตรงเนี้ยไม่ได้มันจับจุดไม่ถูกมันก็ตั้งหลักไม่ได้ทีมันก็คลาดเคลื่อนตลอดถ้าเราจะจับจุดได้ปักหลักตรงนี้นะมันจะปรากฏชัดเลยมันเจอบังเอิญตอนนั้นไม่ได้เรียกจิตในจิตนอกอะไรหรอกเรียกไม่เป็นเรียกว่าเฮ้ยทำไมมันมีมันไม่ทีเข้าใจว่ามันมีอาการแบบหงุดหงิดกับอาจารย์เฉยๆมันปนกันมันอยู่ด้วยกันเห็นตรงนั้นเออตอนนี้มาครูบาอาจารย์เขาบอกให้เรียกจิตในจิตนอกสงสัยมันเป็นตรงนี้แล้วก็เรามาหาความรู้จากครูบาอาจารย์ที่เขามาตรงนี้ประสบการณ์ท่านแล้วก็บอกใช่แล้วมันเป็นตรงนี้แหละถ้าเราเห็น
จับหลักได้มันแยกส่วน อันนี้จะสุดยอดเลย แยกส่วนแป๊บเดียวเราจะรู้ในหนทางที่ถูกแล้วรัดสั้นด้วยตรงด้วยไม่เกี่ยวกับอาการที่อาการมันเป็นสภาวะที่มันเกิดดับมันปกติอันนี้มันเป็นตัวจิตนอกที่เรียกดับของจิตนะมันเกิดดับมันเป็นตามเหตุปัจจัยตัวจิตจริงๆมันไม่เกิดดับไอ้ตัวนี้นะตัวธาตุรู้ตัวเนี้ยไม่เกิดดับนะแต่มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นแหละไอ้ตัวนี้แหละที่เราตายไปแล้วมันก็ไม่ตายจิตตัวนี้มันไม่ตายมันไม่มีการตายนะถ้ามันยังมีอวิชชาอยู่ตรงนั้นมันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนั้นเราตายแต่จิตมันไม่ตายตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยตัวในเนี่ยตัวธาตุรู้เนี่ยตัวจิตจริงๆมันไม่เกิดดับตัวนี้ไม่เกิดดับไอ้ที่เกิดดับมันเป็นตัวนอกตัวที่เกิดดับคือตัวจิตนอกแต่เขาเรียกเป็นภาษาทั่วไปว่าเกิดดับที่เราปฏิบัติตามรูปแบบนั้นก็จะเห็นการเกิดดับของจิตนี่มันจิตตัวนอกเป็นจิตที่เราทำสมาธิเพื่อไปดูเห็นการเกิดดับตรงนี้แต่ไอตัวธาตุรู้มันจะตามเราเห็นการเกิดดับธาตุรู้ตามมาติดเลยตัวนี้ไม่เกิดไม่ดับตายไปมันก็ไม่ตายจนกว่ามันจะเรียกว่าพ้นอวิชชาไปมันพ้นอวิชชาไปมันรู้แล้วตัวนี้จะพัฒนาจนรู้จนพ้นอวิชชาไปได้คนทั่วไปมันจะไม่เห็นจิตตัวในนะคนที่ไม่ได้ปฏิบัติไม่เห็นแต่ตัวนอกก็จึงบอกว่าจิตมันเกิดดับพระเจ้าก็สอนบอกว่าพระเจ้าสอนเรื่องจิตเกิดดับเพื่อจะได้แบบไม่ให้เราสนใจเรื่องเกิดดับนะให้สนใจแต่ไอตัวข้างในจิตตัวรู้ตัวธาตุรู้เนี่ยครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเป็นธาตุรู้ให้รู้ไปให้เห็นตามความเป็นจริงจนคลายความยึดมั่นสภาวะข้างในมันจะปรากฏออกมาข้างในนะสภาวะข้างในปรากฏออกมาอันนี้หลวงพ่อประโมทก็บอกว่ารู้ไปจนเห็นความเป็นจริงเนี่ยสภาวะข้างในจะปรากฏออกมาครูบาอาจารย์ก็ส่วนใหญ่แล้วเรียกว่าส่วนใหญ่จะเป็นพระเนี่ยท่านก็จะไม่ค่อยพูดเยอะก็ระวังในการสอนท่านจะระวังท่านก็สอนว่าท่านไม่ได้พูดจิตในจิตนอกในหลวงพ่อประโมทเนี่ยท่านไม่ได้พูดตรงนี้ท่านบอกให้ดูผลภาวะแห่งจิตไม่ได้สอนให้ดูจิตในท่านไม่ได้พูดคำนี้นะให้ดูผลของจิตมันคือผลที่จิตมันนิ่งจิตผลอันนี้จิตที่มันนิ่งมันเฉยเนี่ยมันเป็นผลของมันนะซึ่งมันผลที่มันเกิดยากด้วยถ้าฝึกไม่เป็นก็ไม่เกิดหรือว่าคนหนึ่งดูเป็นประจำบ่อยๆมันก็จะถูกของมันเองดูมันเป็นบ่อยๆบางทีมันก็อาจจะพลาดก็ได้แต่เราพยายามดูบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะถูกเองเพราะไอ้ความนิ่งความเฉยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้สร้างนิ่งเฉยว่างๆเนี่ยไม่ได้สร้างนะถ้าเราไปทำสมาธิอันนี้มันเป็นการสร้างให้มันนิ่งมันเฉยมันอยู่เป็นปกติของมันถ้าของปลอมเนี่ยมันคือสร้างขึ้นมาสิ่งไหนที่เราสร้างคือของปลอมสิ่งที่ไม่ได้สร้างเป็นของจริงสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเป็นปกติเนี่ยคือของจริงมันมีอยู่ปกติในใจเราเป็นของจริงแต่ทำไมเราไม่ได้ไปต่อยอดมันไงมีคนเห็นเยอะนะเห็นจิตนิ่งจิตเฉยแต่เขาไม่ต่อยอดเพราะเขาไม่รู้ว่ามันสำคัญยังไงเขาไม่รู้ว่าตัวนี้มันมีความสำคัญตรงไหนมันเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยนะนะอันดับแรกคือต้องเห็นนะพูดง่ายๆว่าปฏิบัติอันดับแรกคือต้องเห็นแล้วต้องต่อยอดไม่เป็นก็หลงทางได้เหมือนกันผิดพลาดอีกถ้าต่อยอดเป็นมันก็จะถูกทางไปเรื่อยๆมันก็จะถึงจุดมุ่งหมายคือนิพพานนั่นแหละหลุดพ้นไปเลยไม่ยากด้วยเนี่ยให้ดูได้คำว่าจิตในจิตนอกเนี่ยมาที่เอามาจากของอาจารย์อุดรกับอาจารย์ครูเมตตาท่านก็ใช้คำนี้ขึ้นมามันเป็นคำบัญญัติขึ้นมาถ้าไม่บัญญัติมันก็พูดไม่ได้ไงเพราะบางคนก็ไม่เคยได้ยินนะมันเป็นคำที่บัญญัติขึ้นมาให้พูดกันให้รู้เรื่องถ้าพูดว่าอย่าไปสนใจอาการให้ดูผลแข่งจิตเนี่ยครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ย
ของหลวงพ่อปองเราก็บอกว่าไม่ต้องมาสนใจอาการดูผลของจิตมัน เราก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าพูดว่าจิตนอกจิตในเนี่ยหมายถึงว่ามันโผล่ตัวในมันโผล่ขึ้นมาท่ามกลางความตายได้ไงเนี่ยอันนี้เป็นตัวในที่โผล่ขึ้นมา คือตัวนอกมันเริ่มแยกส่วนกัน จริงๆแล้วจิตในมันก็ไอตัวในที่เราว่าเป็นจิตในที่เราเริ่มแรกเนี่ยมันก็จริงๆแค่จิตหรอกมันเป็นธาตุรู้ มันเป็นผลของจิตที่มีอาการนิ่งเฉยโล่งว่างอะไรเงี้ยผลของมันนิ่งโล่งว่างเนี่ยมันเป็นคำที่มันปรุงแต่งขึ้นมานั่นแหละบัญญัติขึ้นมาครูบาอาจารย์บัญญัติขึ้นมาไม่งั้นมันพูดไม่ได้ มันสมมุติขึ้นมาเพื่อพูดกันให้เข้าใจ แต่พอเข้าไปเรียนรู้ภาวะนั้นแล้วมันถ้ามาถึงภาวะนั้นแล้วอ่ะมันพูดอะไรก็มันก็ไม่ค่อยได้ พูดไม่ออกถ้าไม่รู้บัญญัติไม่รู้สมมุติเนี่ยมันก็พูดไม่ได้อย่างที่บอกว่ามาถึงภาวะตรงนี้มันก็เป็นเฉพาะตน รู้เฉพาะตนมันที่บอกมันพูดไม่ได้ก็คือรู้เฉพาะตน มันหาคำบัญญัติพูดไม่ได้นะครับถ้ามาถึงภาวะตรงนั้น เราก็มันพูดไม่ออกบางภาวะเราบางทีบางคนก็ไม่เข้าใจพูดไม่ออก ก็มีเยอะนะคะอันนี้ก็มาพูดไปคือเริ่มแรกเราดูจิตนิ่งจิตเฉยไปก่อนนะที่เขาเรียกว่าจิตนิ่งจิตเฉยเอาเราก็ดูไปก่อนนะคะอันนั้นจริงๆแล้วจิตนิ่งจิตเฉยเนี่ยมันเป็นผลของมันนั่นแหละเดี๋ยวก็เรียกว่าเมื่อถ้าเราไม่มีบัญญัติไม่พูดจิตในจิตนอกมันก็ไม่เข้าใจเมื่อไม่เข้าใจมันก็ต้องเอาสมมุติเข้าไปก่อนพอเข้าใจแล้วมันก็สภาวะที่เกิดมาจิตมันจะลบสมมุติไปเอง มันจะทิ้งสมมุติทั้งหมดเราก็เราจะเราจะไม่รู้ไอ้สภาวะที่มันลบสมมุติอะเราไม่รู้ใช่ไหมแต่พอไม่รู้มันก็มันติดขัดตรงเนี้ย มันก็ต้องมีสมมุติขึ้นมา ปฏิบัติไปมันก็แจ้งประจักษ์เองเพราะจิตใจของเรามันจะใจตรงเนี้ยถ้ารู้ตัวเนี้ยมันพร้อมที่จะวิมุตติมันพร้อมจะหลุดพ้นแต่ตัวเราไม่เข้าใจมัวแต่ไปจัดการไปทำมันเรียกว่าพอจะดูอยากจะดูพอจะเดี๋ยวก็เช็คเดี๋ยวก็อยากจะเช็คมันมีความอยากเข้าไปไงเรียกว่ามีไหมที่ว่าเห็นแล้วฟันธงเลยเนี่ยใช่เนี่ยพวกเนี้ยที่แบบว่าบางทีเขาโทรมาถามมันเป็นตรงนี้ใช่ไหมบอกใช่ไม่ทีฟันธงว่าใช่อันนี้มันก็เกิดจากบางคนเขาสะสมปัญญามาเยอะกับอุปมาเปรียบเหมือนดอกบัวที่รอแสงอาทิตย์นะเนาะพร้อมจะบานซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็หายากเขาต้องต่อยอดด้วยไงส่วนใหญ่จะเจอแต่ดอกบัวที่มันอยู่พ้นน้ำครึ่งหนึ่งจมน้ำครึ่งหนึ่งคนเราส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้นะแบบนี้เยอะก็เรียกว่าก็ต้องสอนแล้วสอนอีกสอนให้ดูการทรงรักษาไว้วันหนึ่งก็จะอยู่เหนือน้ำเองถ้าเรามีความพยายามต่อเนื่องนะพอมาถึงแสงอาทิตย์มันก็จะดอกบัวนี้มันก็จะพร้อมที่จะบานจิตใจคนก็เป็นอย่างนี้แหละถึงบอกว่าให้รอดูให้บอกว่าใครดูจิตแล้วเห็นจิตเลยเนี่ยเรียกว่าคนนั้นโชคดีดังนั้นโชคดีแล้วเราก็ต้องต่อยอดในความโชคดีเวลาดูเราก็อย่าไปเร่งรัดอย่าไปเคร่งเครียดมันอยากจะดูอยากจะเห็นเนี่ยไม่ต้องเพราะถ้าเราพยายามมันอาจจะไม่เห็นไปเคร่งเครียดมันไม่เห็นไอ้จิตเนี่ยมันต้องดูแบบสบายๆชิวๆมันในอารมณ์ดีๆอย่างเงี้ยวันนี้ผ่อนคลายจังเนี่ยลองมองดูนกดูไม้อะไรเงี้ยร้องเพลงไปด้วยอะไรกันแล้วก็ดูหันมาดูใจเราจะรู้สึกว่าตอนนี้ใจเรานิ่งนะอะไรเงี้ยไม่วุ่นวายตอนนี้ไม่วุ่นวายนี่หว่าลองดูเราไม่วุ่นวายเพราะมันยังไม่มีเหตุให้วุ่นวายความฟุ้งซ่านวิตกกังวลอะไรเงี้ยมันยังไม่มีเหตุใช่ไหมมันก็ไม่มีเนี่ยตรงนี้ดูง่ายเลยไม่มีเหตุความนิ่งความเฉยปรากฏชัดเลยอาศัยช่วงจังหวะนี้แหละในการดูมันไม่ที่ตอนถามฟังเราพูดเนี่ยจิตเป็นยังไงตอนนี้เขาก็งงตอนนี้คิดอะไรไหมฟุ้งซ่านไหมไม่คิดอะไรเฉยๆนะนั่นแหละเราดูแล้วดูมันแยกออกจากกันพอมันแยกแล้วสิ่ง
ขึ้น มันไม่มีอุปสรรคมาปิดบังอีกแล้วถ้าจิตมันแยกออกแล้วไม่มีอะไรปิดบังได้เลยแม่ชีรับรองได้ แยกออกเองโดยธรรมชาติคือการปฏิบัติแหละใหม่ๆมันก็ทำแบบนี้แหละ อืมแต่ของแม่ชีไม่ได้ดูจิตนะมันปรากฏขึ้นมาเองมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันสั่งสมมาเยอะแล้วมันถึงเวลาแล้ว เห็นไหมมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติของมัน สั่งสมมาเยอะ ดูจิตไม่ทีดูตัวรู้เฉยๆไม่ได้รู้ว่ามีจิตในจิตนอกนะอย่างครูบาอาจารย์เนี่ยของพ่อพุทธทาสท่านก็บอกไว้ดูตัวรู้ไปทำงานไปก็รู้ไปรู้พอกิเลสมันจะเกิด ก็รู้ตัวรู้ตัวนี้ไปตัดทอนกิเลสเลยพอรู้ปุ๊บมันรู้ปุ๊บเลย คืออารมณ์มันยังไม่ได้ปรุงแต่ง ได้ยินเสียงอายตนะภายนอกเข้ามาถึงอายตนะภายในยังปรุงแต่งรู้ทันที ดูแค่ตรงนี้นะแล้วมันก็เห็นตรงนี้เกิดขึ้นมาเองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของมัน เนี่ยใหม่ๆเราก็มันก็จะยากนิดนึงนะทำได้ก็สบายแหละ ถ้าเห็นนะเออทำไม่ได้ก็ยากหน่อยแต่ว่ายังไงก็ยืนยันว่าวิธีมันง่ายสุดแล้วนะคะเออไม่ต้องเรียกว่าเราไม่ต้องไปเดินทางไปไหนเลยทำสบายเลย แต่ถามแม่ชีว่าคนที่ไม่เคยปฏิบัติเลยเนี่ยจะทำได้ไหมก็ยากไม่ค่อยเข้าใจ แต่สำหรับคนที่อินทรีย์พร้อมเคยผ่านการปฏิบัติมาอย่างโชคโชนแล้วง่ายน่าจะง่ายนะแต่อย่างว่านะอย่างอ่านประวัติของอาจารย์อุดรเนี่ยท่านก็ปฏิบัติมาอย่างโชคโชนท่านก็ไม่เห็นเหมือนกัน มันเกิดเขาอย่างที่ท่านบอกว่าท่านไปปรุงแต่งจิตไปปรุง มันต้องไปปรุงว่ามันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้จิตมันต้องเป็นอย่างนั้นไม่ได้จริงๆไม่ต้องทำอะไรเลย เห็นความรู้สึกนิ่งๆเฉยๆความรู้สึกนั้นน่ะให้เห็นจิตน่ะถ้าเห็นจิตนิ่งจิตเฉยเนี่ยนะเราโชคดีแล้วอย่างแม่ชีเนี่ยมาแม่ชีจะบอกว่าเขาโชคดีแล้วเห็นเนี่ยเออเรียกว่าถูกลอตเตอรี่แล้วเออหรือแต่ไปขึ้นเงินน่ะต่อยอดเอามันถูกแล้วยังไม่ได้รับเงินลักษณะแบบนี้แหละอืมพยายามดูมันบ่อยๆจนเห็นมันเป็นปกติอย่างนี้นะคะหลับตาเห็นลืมตาเห็นยืนเดินนั่งนอนเห็นหมดทำการงานใดๆก็มันอยู่กับเราอยู่เนี่ยมันเป็นปกตินะมันจะเลยเจตนาที่จะเข้าไปดูนะมันก็จะเห็นไม่ต้องมีเจตนาแล้วเรียกว่าถ้าถึงตรงนี้นะขอรับรองเลยนอนกระดิกเท้าเลยอืมเตรียมตัวบรรลุแน่นอนได้บรรลุแน่นอนมันต้องบรรลุเพราะว่ามันบรรลุมันไม่บรรลุไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรียกว่ามันอะไรมันมีกฎธรรมชาติบังคับของมันอยู่ตรงนั้นถ้าท่านเห็นตรงนี้นะท่านต้องบรรลุบรรลุมรรคผลเลยเออนะคะถามว่ามันยากไหมถ้าคนที่ดูไม่ได้มันก็ยากแต่ถ้าคนที่เห็นปุ๊บมันง่ายเลยเอออย่างยกตัวอย่างของคุณแม่ชีเนี่ยแกอาจจะผ่านการปฏิบัติมานานหลายปีพอแม่ชีถามจิตถามเรื่องจิตว่าตอนนี้จิตตัวเองเป็นยังไงมั่งวุ่นวายไหมเฮ้อไม่วุ่นวายเลยเฉยๆตอนนี้จิตเฉยใช่ไหมเฉยไม่ได้คิดอะไรนี่แหละค่ะพอพูดเรื่องจิตปุ๊บเขารู้เลยนี่ผ่านการปฏิบัติมาเยอะก็ยังยืนยันว่าต้องมีการปฏิบัติมาเหมือนกันนะคะการเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ใช่ว่าพวกท่านไม่ต้องทำเลยไม่ได้นะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของหลวงพ่อปราโมทย์ท่านก็บอกว่ามันการปฏิบัติพวกเนี้ยถ้าจิตเกิดฌานขึ้นมาเนี่ยมันง่ายต่อการที่จะดูธาตุรู้ตัวนี้นะคะมันง่ายเพราะฉะนั้นมันต้องเกิดการปฏิบัติต้องเกิดฌานไม่เกิดฌานมันก็ไม่ได้แม้กระทั่งคณิกะสมาธิสุทธวิปัสสนาที่แม่ชีเคยปฏิบัติที่เขาบอกว่ามันปฏิบัติแบบแห้งแล้งไม่ได้ใช้ฌานแต่จริงๆแล้วการกำหนดคณิกะสมาธิอยู่ต่อจดจ่อต่อเนื่องมันเกิดฌานขึ้นมาเองในตัวแต่มันเป็นมันไม่ได้เป็นฌานถึงกับนั้นมันเป็นแค่ปฐมฌานปฐมฌานก็สามารถบรรลุธรรมได้นะคะตั้งแต่ปฐมฌานจนถึงอ่าฌานแปดบรรลุธรรมได้หมดทุกฌานบรรลุธรรมได้หมดจะเป็นฌานไหนก็ได้นะคะอันนี้คำครูบาอาจารย์นะไม่ได้พูดเองของพระอาจารย์เจ้าคุณด้วยซ้ำ
ฉะนั้นในฌาน8ก็สามารถบรรลุธรรมได้นะคะบรรลุธรรมได้หมดฌาน1ก็บรรลุได้แต่ว่ามันเป็นสมาธิที่กำลังฌานมันน้อยแต่ก็บรรลุได้นั้นสุทธวิปัสสนาบรรลุได้ไหมได้กำหนดจดจ่อต่อเนื่องเกิดฌานแล้วเป็นสมาธิจดจ่อต่อเนื่องเป็นสัมมาสมาธิด้วยซ้ำมันกำหนดจดจ่อเป็นลูกโซ่ติดกันอย่างเงี้ยมันเป็นสมาธิเป็นในตัวเลยสมาธิตรงนี้ไม่ต้องสร้างอะไรเหมือนทำฌาน4ฌานอะไรเนี่ยอันนั้นต้องสร้างขึ้นมางั้นคำหลวงพ่อประโมทบอกว่าไม่ต้องทำฌานก็รู้ทำได้มันได้ที่ไหนมันไม่ได้ค่ะแต่วิธีนี้วิธีที่ว่าดูจิตในจิตนอกมันเกิดสมาธิมันไม่ได้เป็นถึงขนาดเรียกว่าฌานแก่กล้าหรือฌานอย่างใหญ่นะมันแค่ว่าเรามีสติดูในตัวรู้ตัวเนี้ยดูอยู่บ่อยๆมันเกิดสมาธิขึ้นมาเองมันเป็นสมาธิที่เขาเรียกมันไม่ได้เป็นไม่ได้สมาธิที่มันเยอะแยะอะไรแต่มันก็เกิดตรงนั้นได้มันเป็นสมาธิเหมือนกันถ้าไม่มีสมาธิมันบรรลุไม่ได้ค่ะทุกอย่างต้องมีสมาธิเพราะสมาธิเป็นกำลังนะคะเป็นกำลังปัญญาคืออาวุธใช่ไหมอย่างเปรียบเทียบเหมือนมีดคมเป็นมีดที่มันปัญญาคือเป็นมีดที่มันคมกริบเลยเป็นอาวุธที่มันคมแต่ตัวสมาธิเป็นกำลังที่จะทำให้มีดนั้นนะมันตัดเฉือนกิเลสออกไปได้มีดมันคมอยู่แล้วปัญญามันคมอยู่แล้วไงแต่สมาธิมีความจำเป็นก็มันเป็นกำลังกำลังของจิตที่มันจะทำให้ปัญญาเนี่ยตัดกิเลสออกได้ตัดต้นไม้รกชัดอะไรออกได้ประมาณนี้อุปมาประมาณนี้สมาธิเปรียบเหมือนแม่ชีเคยทำงานวิจัยนะเท่าที่จำได้ที่บอกว่าถ้าสมาธิมันกำลังแรงกล้าเนี่ยกำลังมันเยอะเนี่ยมันเปรียบเหมือนว่าน้ำที่บรรจุอยู่ในภาชนะอะไรที่มันเต็มเปี่ยมเลยแล้วเราเจาะเหมือนว่าในถังน้ำใหญ่ๆก็ได้น้ำบรรจุด้วยน้ำเต็มเลยเราเจาะรูไปเนี่ยสักรูหนึ่งรูเล็กๆน้ำมันพุ่งมาพุ่งอย่างแรงเลยนะยิ่งรูเล็กยิ่งพุ่งแรงถ้ารูใหญ่มันจะพุ่งไม่แรงเท่ารูเล็กนะสังเกตดูน้ำในสายยางเนี่ยลดน้ำต้นไม้เนี่ยถ้าสายยางใหญ่ๆกำลังของน้ำมันจะน้อยแต่ถ้าสายยางเล็กๆกำลังของน้ำมันจะแรงกว่าเปรียบเหมือนกำลังของสมาธินะคะถ้าสมาธิกำลังแรงเนี่ยมันก็จะแบบมันจะมีความแหลมคมปุ๊บทีเดียวเลยนะคะอุปมาให้ฟังนะคะจากประสบการณ์ที่แม่ชีก็ได้ทำงานวิจัยด้วยวันนี้ก็ท่านให้ท่านทำเรียกว่าเดี๋ยวเราดูจิตของเราไปก็แล้วกันเดี๋ยวแม่ชีจะต่อเวลาให้เนาะต่อเวลาให้ประมาณ15 นาทีก็แล้วกันถ้าไหนสะดวกถ้าไหนไม่ปฏิบัติก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าไหนสะดวกก็ปฏิบัติด้วยกันนะคะงั้นเดี๋ยวแม่ชีให้ปฏิบัติเลยนะเดี๋ยวเข้ามาส่งอารมณ์กันให้เวลาไปอีก15 นาทีนะคะก็เยอะอยู่นะอันนี้อีก20 นาทีหมดเวลาต่อไปอีก15 นาทีค่ะปฏิบัติดูจิตกันนะคะถ้าไหนมีปฏิบัติแบบไหนก็ได้ตามอัธยาศัยจะทำสมาธิพุทโธหรืออะไรก็ได้ดูจิตไปก่อนหาความสงบก่อนแล้วก็ดูจิตไปเอาสบายๆแต่ท่านไหนก็เคยทำมาแล้วปฏิบัติมาแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่ตามอัธยาศัยเลยไม่ใช่ปิดไมค์นะคะ